เป็นวันของน้องหมาพาน้องหมาไปฉีดยาหน้าร้อน หน้าร้อนแล้วเสี่ยงกับการเป็นพิษสุนัขบ้าเนาะทางโรงพยาบาลสัตว์คณะสัตวแพทย์ของมหาลัยขอนแก่นก็เลยมีบริการฉีดยาฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้ฟรีวันนี้เราก็เลยพาเด็กๆของบ้านเราไปฉีดยากันมีลิลลี่กับโกโก้แล้วก็เดี๋ยวค่อยทยอยโลแกนโชว์หน้าหน่อยสิแกโลแกนคึกมากโชว์หน้าลิลลี่ก็ได้นะวันนี้ก็เลยจะพาเด็กๆไปฉีดยาใครเพื่อนๆใครที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวช่วงนี้หน้าร้อนมากเนาะอย่าว่าแต่สัตว์เลี้ยงเลยคนก็แทบบ้าเหมือนกันก็ถ้ารักเขาก็พาเขาไปฉีดป้องกันพิษสุนัขบ้าพิษแมวบ้าเนาะเพราะว่าจะได้ไม่เป็นอันตรายกับผู้เลี้ยงด้วยโลแกนเด็กๆเตรียมพร้อมไปฉีดตุ๊ดสลบสลายโลแกนนี้จะตื่นเต้นเป็นพิเศษเอาหน้ามาอังแอร์มาเป่าแอร์แล้วก็ให้เจ้าของดมกลิ่นตัวโลแกนอีกทีหนึ่งฉลาดมากแกนมองกล้องหน่อยไอหมาบ้านนอกนานๆทีออกมาเที่ยวลิลี่ไปฉีดตูดแล้วลูกฉีดตูดทำตูดให้ก็มาถึงโรงพยาบาลสัตว์แล้วพาโกโก้กับลิลลี่มาฉีดวัคซีนฟรีของโครงการคณะสัตวแพทย์เพื่อปกป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในช่วงหน้าร้อนค่ะใครมีสัตว์เลี้ยงพามานะคะเขาฉีดให้ฟรีวันที่5ถึงวันที่9เอามาที่อาคารสัตว์วิทยารักษ์เพื่อนสายทักทายแต่สองตัวนี้กลัวเลยเขาเสียงดังกลัวเลยมาหลายตัวลิลลี่รอคิวนั่งฝั่งตรงข้ามกับไซบีเรียนฮักกี้อันนี้ไซบีเรียนมาทั้งครอบครัวเลย4 ตัวนอนสงบนิ่งละอันนี้ของเราโกโก้กับลิลลี่มาเตรียมฉีดตูดค่อนข้างจะตื่นโรงพยาบาลเพราะว่าเพิ่งเคยมาทุกทีไปคลินิกเจอเพื่อนแพ้น้องใส่บิลเลียนก็ต้องชั่งน้ำหนักมีโวยวายเตรียมเครื่องช่างลิลลี่โกโก้นี่หนูเป็นหมาปลอดภัยแล้วนะคะได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเพื่อนๆใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะวันที่5ถึงวันที่9มีนานี้ที่คณะสัตวแพทย์มหาลัยขอนแก่นโรงพยาบาลสัตว์นะคะพาน้องหมาน้องแมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรามาฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้าเนี่ยหน้าร้อนน่ะสัตว์เลี้ยงของเราเขาจะเสี่ยงกับการเป็นโรคนี้เนาะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยกับตัวเราผู้เลี้ยงด้วยพาเขามาฉีดนะคะพอฉีดแล้วก็จะได้รับนี่จะได้รับป้ายอย่างนี้นะคะห้อยให้น้องๆเป็นสัญลักษณ์ว่าน้องๆปลอดภัยจากโรค
พี่สุนัขบ้าแล้ว รักหมารักแมวพาเขามาค่ะมาฉีดกันแม่กุ้งพามาฉีดแล้วโกโก้กับลิลลี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาโลแกนพาลิชชี่แล้วก็ไหมทองมาฉีดรักเขาก็ดูแลเขานะคะบ๊ายบาย